ถไฟครั้งแรกตื่นเต้นเป็นบ้าว้าวรถมาดีไหนสถานีพระราชวังที่กำลังไปทำงานที่นั่นอยู่ว้าววิ่งมีทะเลด้วยฉับเฉยเลยอุ้ยนั่นไงแล้วเราจะมีถึงสักทีโอ๊ยต่อจังเลยเฮ้ยต้องวายไปเปียกมาเลยน่าทำงานเสร็จแล้วยังจะถึงแล้วโอ้ยทำไมรถมันเอียงขนาดนี้เนี่ยสวยจริงๆถึงพอดีเลยสถานีราชเทวีถึงแล้วเยี่ยมโอเคไปแล้ว